อ่ะมานะครับพบกับทีมงานนะครับต้อมเซอร์เจงซาวนะครับงานแก้ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับคันนี้แก้ระบบใหม่นะครับเปลี่ยนชุดใหม่ออกเลยนะครับแล้วก็เข้ามาทำใหม่ระบบนะครับอยากได้เวทีเสียงมีมิติเสียงนะครับต้องทำแบบไหนเซอร์เจงซาวจัดให้ครับนะครับผมอยากมีมิติเสียงเวทีเสียงนะครับเราต้องยกหูช้างขึ้นมานะครับตัวนี้ในตำแหน่งนะครับในสไตล์แข่งของพวกเรานะครับเป็นดอกลำโพงแฟกนะครับผมออริโอนะครับผมตอนนี้ก็เป็น8นิ้วของแฟกนะครับลูกค้าก็มีอุปกรณ์ส่วนหนึ่งมาอยู่แล้วนะครับผมก็อยากได้ตู้หลังเบาะสัก10 นิ้วก็พอจะเล่นหนักอะไรมากนะครับแบรนด์นี้เลยลูกค้ามีของแต่ตู้นะครับตู้เป็นของทางร้านนะครับเป็น10 นิ้วนะครับผมตอนนี้ก็เอนหลังเบาะได้ล็อกนะครับหลังไม่ตรงนะครับผมดูหลังไม่ตรงนะครับนี่ระยะห่างนะครับไกลมากๆนะครับก็ชุดนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับการวางปีนะครับชัดเจนนะครับลูกค้ามีของบางส่วนมารีวิวกันคุณภาพของเสียงทิศทางของเสียงนะครับเสียงมีเวทีเสียงต้องแบบนี้หูช้าง SQL ได้ SQ ได้นะครับผมสวยเก้งซาวจัดให้นะครับช่วงนี้ขยับมาเป็นแบบนี้จะเยอะแล้วนะครับผมก็ฝากผลงานสวยเก้งซาวด้วย SJ ซาวขอนแก่นครับผมขอบคุณมากครับมารีวิวนะครับจะเอาตรงนี้หรือยังไงจังโหดร้ายเมื่อกลับมาก็คิดว่า